เฮ้ยชื่อโทบี้น่าจะเคยได้ยินมาก่อนว่าการแช่น้ำแข็งมันดีต่อสุขภาพแต่มันคือเรื่องจริงไหมโทบี้เลยตัดสินใจว่าจะแช่น้ำแข็งทุกวันจนครบ30วันจะได้เข้าใจลึกๆแต่ก่อนที่เราจะเริ่มโทบี้ขอเน้นก่อนว่าการแช่น้ำแข็งมันมีความเสี่ยงเราไม่ควรทำคนเดียวเราต้องระวังตัวแล้วฟังร่างกายตัวเองโอเคเริ่มกันคือโทบี้พักอยู่ในคอนโดไม่มีอ่างน้ำสิ่งแรกที่โทบี้ต้องการก็คืออ่างแช่น้ำแข็งค้นหาใน Shopee แล้วเจออ่างที่ทำจากพลาสติกแข็งๆมันทนมากมันกินที่น้อยแล้วมันเก็บพับสะดวกคำถามต่อไปคือต้องไปซื้อน้ำแข็งจากที่ไหนเพราะว่ามันไม่ใช่ซื้อถุงเดียวแล้วจบมันต้องซื้อมากกว่านั้นโทบี้ถามเพื่อนบ้านดูแล้วได้เบอร์โทรศัพท์ร้านน้ำแข็งมาโทรไปที่ร้านไม่เกิน10นาทีแล้วเขาส่งน้ำแข็งมาถึงบ้านตอนแรกๆโทบี้จะหิ้วน้ำแข็งขึ้นไปเองแต่ แม่บ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าโทบี้ทำพื้นเปียกหมดก็เลยต้องลงทุนเพิ่มซื้อรถเข็นมันก็ดีแหละพื้นเปียกน้อยลงแล้วเอาขึ้นห้องสะดวกกว่าเยอะโทบี้ซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิมาด้วยเพื่อวัดอุณหภูมิของน้ำที่โทบี้ต้องการถ้าอุปกรณ์ครบแล้วเทน้ำแข็งประมาณ60กิโลเติมน้ำประมาณ 80% รอให้น้ำเย็นประมาณ0 ถึง 5 องศาหายใจลึกๆเตรียมใจแล้วลงไปหายใจช้าๆตั้งสติอย่าเกรงผ่อนคลายกล้ามเนื้อยอมรับความหนาวอย่าไปสู้มันแล้วสักพักจะเริ่มรู้สึกว่าเราทำได้แต่ก่อนที่โทบี้จะเล่าประสบการณ์ของตัวเองโทบี้อยากอธิบายประโยชน์แบบทั่วๆไปให้ฟังก่อนจะออกทางวิชาการหน่อยแต่ยิ่งเราเข้าใจร่างกายตัวเองยิ่งเรารู้จักความต้องการของร่างกายการแช่น้ำแข็งลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อเมื่อร่างกายสัมผัสความหนาวเส้นเลือดจะบีบเล็กลงมันจะทำให้รู้สึกชาแล้วลดอาการบวมไปด้วยแต่เมื่อร่างกายสัมผัสความร้อนอย่างเช่นซาวน่าเส้นเลือดจะขยายตัวหนาวบีบร้อนขยายหนาวบีบร้อนขยายเพราะฉะนั้นสารอาหารและออกซิเจนที่อยู่ในเลือดจะเคลื่อนไหวดีขึ้นแต่ใครๆที่อยากลดไขมันไม่ควรอาบน้ำร้อนหลังแช่น้ำแข็งเพราะความเย็นจะช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะทนความหนาวดีขึ้นเพราะไขมันสีน้ำตาลไขมันสีขาวมาจากส่วนที่เรากินเกินมันเป็นพลังงานที่เอามาใช้เมื่อคราวจำเป็นแต่ไขมันสีน้ำตาลมีหน้าที่ผลิตความร้อนเพื่อคงอุณหภูมิให้ร่างกายอบอุ่นแล้วยิ่งสัมผัสความหนาวยิ่งไขมันสีขาวจะเปลี่ยนเป็นไขมันสีน้ำตาลจะยิ่งผลิตความร้อนยิ่งเผาผลาญไขมันแล้วยิ่งมีพลังงานทำให้เราตื่นตัวขึ้นแต่หลักๆมันมาจากฮอร์โมนอะดรีนาลีนที่ผลิตมาจากความเครียดยิ่งมีอะดรีนาลีนยิ่งหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นแล้วยิ่งจะหายใจเร็วขึ้นเหมือนกันอันนี้คือเหตุผลทำไมเราควรแช่น้ำแข็งตอนเช้าจะรู้สึกตื่นตัวขึ้นแล้วเพิ่มโฟกัสในการทำงานไปด้วยจะบอกว่าความเครียดในระยะสั้นมันมีประโยชน์เพราะว่าอะดรีนาลีนช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้มันจะช่วยปกป้องร่างกายเราดีขึ้นพร้อมสู้กับเชื้อโรคในนาทีแรกที่คุณลงไปมันอึดอัดมันเจ็บมันเครียดแต่ถ้าเราควบคุมการหายใจทำให้ใจสงบเราจะผ่านจุดนี้ได้ยิ่งทำยิ่งเราสร้างจิตใจที่เข้มแข็งคล้ายๆเหมือนการนั่งสมาธิแล้วเพราะเราเอาชนะความท้าทายเราจะภูมิใจแล้วมีความสุขมันมาจากฮอร์โมนโดปามีนที่ทำให้เรามีอารมณ์ดีขึ้นรวมๆแล้วการแช่น้ำแข็ง
มีประโยชน์เยอะมากแต่ถ้าเราพักผ่อนไม่พอกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือไม่ออกกำลังกายเลยจะไม่เห็นผลแน่นอนคือจากประสบการณ์โทบี้ใน30วันที่ผ่านมาไม่มีวันไหนเลยที่โทบี้อยากลงไปแช่น้ำแข็งมันทรมานตอนแช่แล้วทรมานตอนออกมาจะสั่นจะเบลอแล้วจะเวียนหัวนิดหน่อยแต่พอร่างกายเริ่มอุ่นแล้วความรู้สึกมันดีมากตื่นตัวแฮปปี้สดชื่นแล้วเพราะว่าโทบี้ได้ทำอะไรยากๆตั้งแต่เช้างานที่โทบี้มีในวันนั้นจะทำง่ายขึ้นโทบี้เป็นคนที่คิดมากคิดนู่นคิดนี่คิดอะไรก็ไม่รู้กังวลแล้วเครียดง่ายแต่พอลงไปแช่แล้วคิดได้แค่เรื่องเดียวความหนาวบังคับให้เราอยู่กับปัจจุบันทำแบบนี้ทุกวันมันแพงแน่นอนแต่ มันอาจจะคุ้มก็ได้ทีนี้โทบี้อยากให้คำแนะนำสำหรับมือใหม่เพราะว่าน่าจะมีอีกคำถามเยอะแยะคำแนะนำแรกอุณหภูมิโทบี้เชื่อว่ายิ่งเย็นยิ่งมีประโยชน์แต่ยิ่งเย็นยิ่งมีความเสี่ยงเหมือนกันคนเราไม่เหมือนกันเราควรเลือกอุณหภูมิที่ท้าทายแต่ปลอดภัยระหว่าง0 ถึง 15 องศาหรือถ้าไม่เย็นพอ ลองขยับตัวเดี๋ยวก็รู้เองคำแนะนำที่ 2ความถี่ทางวิทยาศาสตร์เขาแนะนำให้แช่น้ำแข็งอย่างน้อย11 นาทีต่ออาทิตย์อย่างเช่นถ้าแช่4 นาทีแบ่งเป็น3 วันวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์วันละ4 นาทีถือว่าดีมากแล้วคำแนะนำที่ 3การหายใจเราควรหายใจลึกๆเข้าออกช้าๆหายใจเข้าทางจมูกจนท้องป่องแล้วหายใจออกทางปากจนท้องแฟบคำแนะนำที่ 4กล้ามเนื้อเราไม่ควรแช่น้ำแข็งหลังเล่นเวทถ้าเราอยากสร้างกล้ามเนื้อเราควรรออย่างน้อย4 ชั่วโมงไม่งั้นมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเติบโตช้าลงคำแนะนำสุดท้ายความลึกถ้าอยากได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ควรแช่น้ำแข็งให้ถึงระดับคอเอามือลงไปด้วยเราไม่ควรจุ่มหัวลงไปลองแบบ1 วิดูก็ได้แต่มันมีความเสี่ยงใครๆที่พักอยู่ในกรุงเทพแล้วอยากลองดูแนะนำให้ไปที่นี่ถ้าอยากเจอเพื่อนๆใหม่ๆให้ค้นหา Bangkok Ice Baths ถ้าอยากมีครูสอนค้นหา Breath Inspired หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมทักมาหาโทบี้ก็ได้ประเด็นคือโทบี้ชอบแช่น้ำแข็งแล้วเชื่อว่าคุณจะชอบเหมือนกันสรุปความท้าทายอันต่อไปของคุณคืออะไรได้คิดยังเจอกัน